ามสบายร้อนมากแล้วลัทธิกรอบหมดแล้วเอาไปแล้วน้ำหนึ่งเนี่ยเจ๊สิคือตบแต่โอเคคือตบแมลงวันชอบเข้ากล้องนะมึงใหญ่ไหมทำไมชอบเข้าเฟรม ปล่อยมันปล่อยมัน จะไปตัดมันออกมาสวยให้หน่อยดิ อะไรนะ เลือกตัวโอสวยๆให้หน่อยก็พูดนะ อ้าวอบใส่กระทะหรือใส่หม้อดี ตามสบาย มาคนว่าจังไดล่ะคือว่าปาก ใส่กระทะก็ดีนะป้าจะได้ให้รู้ว่ากระทะก็ทำต้มจืดได้ ใส่ TC ไอเอ๋หมดแล้ว
ข้าวเข้าไปเลยนะครับ เอาไปอีกกล่องเขาจะทำยังไง ไหมเป็ดจะทำให้ยังไงขึ้นมันจะน้อยแบบ